สีม่วงรู้สีนี้ขายดีกว่าอันนี้มันเป็นข้าวโพดแบบรู้ไทยสวิตเหรอมาไทยสร้างกินแพงเขาเปลี่ยนแแค่เลขหน้าตัวเดียวเนี่ยนะไม่ได้ล็อกแน่นะเว้ยทุกวันค่ะวันจันทร์ไม่ได้มาวันจันทร์เขาห้ามเปิดตั้งแต่กี่โมงอะคะ5 โมงอันนี้ถึงตี 1 ตี 2เลยปะใช่ไหมHier in Bangkok vielleichtขอตังค์ได้นะขอบ้าน10 บาทมาหาหลานไม่ได้เงินเจ็บกระดูกมากเลยอย่าเอาตังค์ไปหาหมอ
เขาทะเลาะกัน เ